น่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรว่ามาเอารูปแบบคนที่เราชอบเนี่ยแบบวางไว้ แล้วก็คิดถึงหน้าเขาตอนร้อง ซึ่งก็คือโฟร์ธผมรู้สึกว่าผมเนี่ยเหมือนเป็ดกาบๆที่แบบทำได้หลายอย่าง แต่ว่าไม่เก่งสักอย่าง อยากมีอะไรที่เก่งที่สุดสักอย่าง ในเมื่อเรารู้สึกว่าเราจนตรอกแล้วเนี่ยอยู่ต่ำที่สุดแล้วเนี่ยมันจะต้องหาทุกวิถีทางที่จะทำให้เราขึ้นมาให้ได้ คนรอบๆข้างเราอ่ะมันพร้อมที่จะช่วยเราอยู่แล้วพร้อมที่จะซัพพอร์ตเราอยู่แล้วมันก็จะคอยผลักดันกันขึ้นไปเรื่อยๆเขาจะตามดูงานตลอดเขาก็คอยบอกว่าอันนี้ไม่ดีตรงไหนอันนี้ดีตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็จะคอยถามตลอด แม่ก็จะคอยโพสต์สตอรี่คอยแบบรีผลงานอะไรอย่างงี้ตลอดสวัสดีครับผมเจมินายครับเป็นชื่อว่าเอาอะไรก็ว่ามา anything you want ครับน่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรว่ามาเธอทำแบบนี้รู้ไหมฉันมีปัญหาอย่าเล่นกับหัวใจก็ตกหลุมรักแล้วไงเพลงนี้ก็เป็นแนว R&B ครับเป็นแนว R&B ที่มีจังหวะหน่อยเป็นโมทาวนิดหนึ่งใช่ก็จะมีกรูฟให้คนแบบขยับไปด้วยได้เต้นไปด้วยได้มันก็จะมีชาเลนจ์ใน TikTok ให้เต้นกันใช่ก่อนหน้านี้คือจะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับซีรีส์มาตลอดอย่างแบบเพลงรักหน้าตาของเธอไหมอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นประกอบซีรีส์หมดเลยแต่ว่าคราวนี้คือออกมาทำเองแบบเป็นซิงเกิลเดี่ยวมาก็รู้สึกแบบมีความเป็นศิลปินขึ้นมาทันทีทันใดก็ความฝันอยากเป็นศิลปินเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยชอบร้องเพลงไปร้องเพลงกับเพื่อนๆบ่อยที่โรงเรียนก็จะมีแบบทำวงกันฟอร์มวงกันก็ไปร้องกับวงไปร้องตามงานประกวดงานโรงเรียนงานดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับก็พอได้มาทำทางด้านนี้แล้วก็จะเป็นแสดงส่วนใหญ่ใช่ไหมแล้วพอในแสดงเนี่ยมันเป็นซีรีส์เพลงด้วยก็ถือว่าได้ใช้โอกาสตรงนั้นร้องเพลงแล้วคราวนี้ก็ซีรีส์จบไปแล้วก็มีซิงเกิลของตัวเองออกมาเพลงแรกที่เรียนร้องเพลงคือรักแท้เหนือการเวลาที่พี่โดมร้องอ่ะต่อให้นานเพียงใดรักเธอก็ยังคงเป็นรักเธอไม่มีวันจะแปลหรือน้อยลงไปตามเวลาตอนนั้นรู้สึกแบบหล่อที่ได้ร้องแต่ส่วนใหญ่ถ้าร้องกับวงที่โรงเรียนเนี่ยจะเป็นเพลง Bruno Mars กับ Treasure That's What I Like อะไรอย่างเงี้ยใช่จะเป็นเพลงดู Bruno Mars ซะส่วนใหญ่มันเป็นอะไรที่รู้สึกแบบมาทำอะไรที่มีความสุขด้วยกันแบบได้แชร์โมเมนต์กับเพื่อนที่ส่วนใหญ่อะถ้าไม่เล่นดนตรีใช่ไหมเขาก็จะไปเล่นเกมกันหรือว่าเล่นกีฬากันเล่นกีฬาผมก็เล่นอยู่แล้วแต่การเล่นดนตรีมันเหมือนแบบเหมือนมาอิมพรไวส์มาทำอะไรสนุกด้วยกันแบบผ่านดนตรีมันสนุกดีมันแค่รู้สึกว่าทำแล้วมันเท่ดี ทำแล้วมันมีอะไรทำดี เพราะตอนมัธยมก็คือแบบอยากใช้แบบอยากใช้ช่วงเวลานั้นให้มันสุดๆจริงๆก็รู้สึกว่าได้ทำหลายอย่างแล้วก็รู้สึกว่าได้ทำมากกว่าเพื่อนเยอะเลยก็ดีใจที่ได้ใช้ช่วงเวลานั้นอย่างคุ้มค่าร้องเพลงกีตาร์คีย์บอร์ดเบสกลองแต่เบสนี่เพิ่งจะมาเล่นตอน LOL แต่ก่อนหน้านี้ก็คือก็เล่นแบบงูปลาสเน็กฟิตใช่ก็ดูคนอื่นแล้วก็เล่นตามแค่นี้จริงๆอ่ะอยากลองทำแบบ cover เพลงสักเพลงหนึ่งที่แบบทำเองทุกอย่างนะแบบตีกลองเองเล่นกีตาร์เองอะไรเงี้ยแล้วก็ร้องเองมาเลยแล้วก็ตัดภาพสลับไปแบบเล่นดนตรีนี้อยู่เลยเท่ดีนะแบบทำเองหมดเลยอ่ะผมเป็นคนรีเควสเองเลยแบบอยากทำงานกับพี่แอมกับพี่หนึ่ง EDC เพราะว่าดูจากผลงานก่อนหน้านี้ของเขามาแล้วเนี่ยเพลงดังทุกเพลงแล้วพอทุกเพลงเลยที่ผมชอบเนี่ยก็ตอนที่ได้มาเจอพี่แอม
ที่อัดร้องอะครับเขาก็แบบวันนี้สบายนะเจมส์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเวลาผมเข้าห้องซ้อมไปเขาก็บอกว่าโอเคตอนนี้นะหนูยังเป็นเจมินายอยู่ตอนนี้ตัดภาพเจมินายออกไปเป็นนนทนนท์แทน คิดว่าตัวเองเป็นนนทนนท์แล้วผมก็แบบจะไปทำอย่างนั้นได้ยังไงแต่แบบมันสะกดจิตอะใช้วิธีสะกดจิตเอาอะแล้วมันได้แล้วมันดีจริงๆนะแล้วก็คือแบบก็แทนตัวเองเป็นแบบเกรกอะไรอย่างเงี้ยแบบอุ๊ยพอร้องท่อนนี้ได้แล้วคนนี้ชื่อเกรกคนนี้ชื่อเกรกอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็พี่หนึ่งก็คือพี่หนึ่งกับพี่แอมเนี่ยจะคอยถามตลอดว่าตรงนี้โอเคไหมคีย์เป็นยังไงแล้วก็อยากปรับเปลี่ยนตรงไหนไหมท่อนไหนที่รู้สึกว่าต้องใช้ feeling ในการร้องจริงๆแบบน่ารักขนาดนี้เอาอะไรก็ว่ามาเนี่ยมันจะน่ารักขนาดนี้เอาอะไรก็ว่ามาไม่ได้น่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรว่ามาไม่รู้มีอะไรมากขึ้นเนี่ยเทคนิคมันดีนะ แล้วก็เอารูปแบบคนที่เราชอบเนี่ยแบบวางไว้ แล้วก็คิดถึงหน้าเขาตอนร้อง ซึ่งก็คือโฟร์ธถ้ามีโอกาสได้ทำอัลบั้มก็อยากจะปล่อยคอนเสิร์ตเดี่ยวหลังจากนั้นครับ เพราะว่าเราก็จะมีเพลงของเราที่จะไปร้องให้ทุกคนฟังแล้วใช่ไหม ถ้าเป็นซิงเกิลเดี่ยวมี 3 ครับ มีเพลงรัก เอาอะไรก็ว่ามา แล้วก็รักหน้าตาเหมือนเธอไหม คือยังมีมุมของตัวเองที่ยังพัฒนาได้อยู่เยอะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเนี่ยเหมือนเป็ดกาบๆที่แบบทำได้หลายอย่าง แต่ว่าไม่เก่งสักอย่าง อยากมีอะไรที่เก่งที่สุดสักอย่าง เพื่อที่จะแบบโชว์คนอื่นได้โอ้ I am the best เรื่องนี้นะทั้งชีวิตเลยแล้วกัน ผมจะพยายามรายล้อมตัวเองด้วยคนที่เก่งๆ คนที่เก่งกว่าเรา แล้วก็เวลาที่เราอยู่รวมกับคนเก่งๆเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าเราอ่อน แล้วพอเรารู้สึกว่าเราอ่อน เราก็เลยอยากเก่งบ้าง เราก็จะมีความเก่งไปพร้อมๆกับเพื่อนทุกคน ถ้าสมมุติว่ามีห้องเรียนอยู่2ห้องเรียน เป็นห้องเรียนหนึ่งที่ผมเก่งที่สุดในห้องเรียนนั้น กับห้องเรียนที่ผมอ่อนที่สุดในห้องเรียนนั้น ผมอยากอยู่ในห้องเรียนที่ผมอ่อนที่สุด เพราะผมจะต้องเก่ง ใช่เป็นแรงผลักดันคือในเมื่อเรารู้สึกว่าเราจนตรอกแล้วเนี่ยอยู่ต่ำที่สุดแล้วเนี่ยมันจะต้องหาทุกวิถีทางที่จะทำให้เราขึ้นมาให้ได้ แล้วก็คือด้วยความเป็นเพื่อนมนุษย์เนี่ยคนรอบๆข้างเราอ่ะมันพร้อมที่จะช่วยเราอยู่แล้วพร้อมที่จะซัพพอร์ตเราอยู่แล้วก็มันก็จะคอยผลักดันกันขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้ผมอายุ19ใช่ไหมก็ยังน้อยอยู่มีอะไรให้ทำอีกเยอะเลยครับอยากลองแบบอยากลองทำทุกอย่างเลยได้รับโอกาสในการทำอะไรก็อยากที่จะลองทำดูอะไรที่เรายังไม่เคยทำแบบทำอัลบั้มคอนเสิร์ตเดี่ยวซีรีส์อื่นๆใช่ก็บอยแบนด์อยากทำหมดเลยครับอยากเล่นซีรีส์คู่ผู้หญิงมันเพราะมีซีรีส์คู่ผู้ชายแล้วมันมีซีรีส์คู่เป็นพาร์ทเนอร์เป็นโฟร์แล้วอยากลองคู่ผู้หญิงบ้างว่าจะเป็นยังไงแบบคนจะจิ้นไหมก็ดีใจครับดีใจเห็นลูกไปถึงฝั่งฝันก็เขาก็ภูมิใจอะไรของเขาอะเขาไม่ได้พูดอะไรนะเขาแค่แบบเขาจะตามดูงานตลอดเขาก็คอยบอกว่าอันนี้ไม่ดีตรงไหนอันนี้ดีตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็จะคอยถามตลอดแม่ก็จะคอยโพสต์สตอรี่คอยแบบรีผลงานอะไรอย่างงี้ตลอดก็อยากให้แม่ครับเพราะว่าวันแม่ทั้งทีเราไม่เคยซื้ออะไรให้แม่แบบจริงจังจริงจังอย่างเงี้ยแบบตอนเด็กๆก็จะแบบเขียนการ์ดให้นู่นนี่แบบมันจะเป็นอะไรเล็กน้อยไงอยากซื้ออะไรที่แม่ชอบจริงๆอยากซื้ออะไรที่แม่ได้ใช้จริงอุ้ยนี่ลูกซื้อให้นี่เราดูอันรุ่นถูกใจหมาม่าป่ะเนี่ยรุ่นลิซ่าด้วยนะลูกนี่หมาม่าชอบขอบคุณนะไปเดบิวต์เลยตายนี่ใช่ก็ใส่ใจครับเพราะว่าแบบเวลาเราเห็นเขาอยากได้อะไรแล้วเอาอะไรก็ว่ามาสามารถติดตามได้GMMTV Record ครับน่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรว่ามาเธอทำแบบนี้รู้ไหมฉันมีปัญหาอยากเล่นกับผู้ชายก็ตกหลุมรักแล้วไงเกือบจะพลาดไปขออยู่ไหมน่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรพูดเลยเธอมาทำให้ฉันมันต้องยอมให้เธอและที่เธอต้องรับไป
คือใจฉันไงคิดจะน่ารักก็รับผิดชอบหน่อยไหม